ทิตย์ออฟฟิเชียลครับตอนนี้ทีมงานหมอลี่อาจารย์ราศีครับกำลังทำการซ้อมนะครับเพื่อจะไปทำการแสดงในวันพรุ่งนี้นะครับ
ผมมืออย่าขวางเลยไปยังอ่านไปพี่น้องอ่านไปพี่น้องครับอ่านซ้อมนะครับโอ้หมอปีไหมโอ้ยย้อนมาหมอปีทั้งเป่าทั้งยิ้มว่ามันครับอันนี้บรรยากาศการซ้อมนะครับตอนเล่นพระท่านยิ้มมาได้ว่าแต่ว่าตอนเศร้าเรายิ้มอยู่พี่น้องครับนี่นะบรรยากาศการซ้อมนะครับพี่น้องครับฝากไว้ด้วยกันแล้วกันครับวงมโหรีบ้านน้องจานลาดรังสีนะครับพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับมีบุญมีงานติดต่อเทนมาได้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ